สวัสดีครับจิ๊บครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับการออกเรือของเราในการออกเรือในครั้งนี้นะครับผมก็จะมาซ่อมกล่องฟิกเกอร์กล่องนี้ครับผมเป็นกล่องฟิกเกอร์ทามาชินะครับผมพรีเมียร์พิตตี้เคียวแบล็กแอนด์ไวท์นะครับผมเป็นพิตตี้เคียวภาคที่น่าจะดังที่สุดแล้วในบ้านเราถ้าใครดูแนวนี้นะเพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าถ้าเป็นประมาณคนรุ่นผมเนี่ยจะดูเยอะสักแค่ไหน ก็ถามว่าวันนี้จะมาซ่อมกล่องฟิกเกอร์เนี่ยมันมีอะไรให้ซ่อมก็คือตรงนี้ครับผมตรงนี้เนี่ยมันขาดนะครับผมแต่ว่าที่มันยังคงสภาพอยู่ได้เนี่ยก็เพราะว่ามันมีสายคาดนะครับผมพลาสติกซึ่งอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นหน้ากล่องก็จะมีราคาบอกนะครับผมแล้วก็เป็นหน้ากล่องนี่เป็นรูปพิธีเคียร์นะครับ Black and White ซึ่งอันนี้เนี่ยครบรอบ15 ปีนะครับผมไม่รู้จะเห็นไหมนี่เป็นสัญลักษณ์ครบรอบ15 ปีของพิธีเคียวซึ่งวันนี้เราก็จะมาซ่อมกันโดยที่กล่องนี้เนี่ยมันเป็นมือสองถามว่าทำไมถึงอยากซ่อมก็บอกเลยว่าเพราะว่าผมยังเก็บกล่องไว้อยู่เนื่องจากว่ายังไม่มีที่แกะวางจริงๆหรือถึงแม้จะมีที่แกะวางก็ซ่อมอยู่ดีครับผมเพราะว่าผมค่อนข้างที่จะชอบสะสมกล่องพวกนี้ด้วย เผื่อเวลาเราต้องเคลื่อนย้ายหรืออะไรเงี้ยจะได้ใส่กล่องสะดวกก็ถามว่าแกะหรือยังดูจากสภาพนี้คือของเนี่ยมันถูกแกะมาแล้วครับเป็นของมือสองที่เขาแกะมาแล้วซึ่งแต่ว่าตัวผมเนี่ยคือตอนได้มาเนี่ยก็คือยังไม่ได้ออกจากแผงพลาสติกนะนี่มาเปิดให้ดูกันเลยว่านี่ตรงกล่องเขาสกรีนทำมาดีนะแล้วก็นี่เป็นอันนี้เป็นไว้นะผมเป็นเงาพิธีเคียวไว้อันนี้เป็นพิธีเคียวแบ็คนะครับนี่กล่องเห็นไหมตัวแผงพลาสติกกับตัวเอ่อของแถมสติกเกอร์ใช่สติกเกอร์ไหมอ๋อเป็นการ์ดเนี่ยยังอยู่นะครับผมตัวพลาสติกข้างในของแผงก็ยังอยู่นะครับที่กันฟิกเกอร์ไม่ให้เสียสีกับตัวแผงพลาสติกก็เดี๋ยวเราจะมายกกล่องออกไม่ใช่สิยกแผงพลาสติกออกมาก่อนนะครับผมเราก็จะได้เริ่มมาดูอาการกันว่ากล่องเนี่ยมันสาหัสขนาดไหนนี่ให้ดูกันก่อนนะครับผมสำหรับแผงฟิกเกอร์ของทัมมาชีนะครับพรีเมียร์พิตตี้เคียวแบล็กแอนด์ไวท์นะครับผมก็ณตอนนี้คือตัวแผงพลาสติกเนี่ยที่หุ้มตัวฟิกเกอร์ก็ยังอยู่นะครับผมซึ่งคาดว่าตัวเจ้าของเดิมเขาเนี่ยที่เอามาปล่อยก็ยังไม่ได้แกะเลยนะครับผมอาจจะมาปล่อยเพราะว่าสภาพกล่องนะครับผมนี่ถามว่าสภาพกล่องเป็นแนวไหนนี่เป็นอย่างนี้นะครับ ที่มันยังไม่แยกร่างออกจากกันเพราะว่าผมยังเก็บไอตัวสายคาดพลาสติกไว้อยู่นะก็เดี๋ยวเรามาเอาแผงพลาสติกออกกันเลยดีกว่าเอ้ยไม่ใช่แผงพลาสติกดิเป็นตัวสายคาดนะครับผมสายคาดของกล่องฟิกเกอร์นี้กันแล้วครับนะตอนนี้ผมเอาตัวของสายคาดพลาสติกออกแล้วนะครับผมเราจะมาดูสภาพกล่องกันบัก นี่ครับผมผ่าลงมาอย่างนี้เลยเรียกได้ว่ากล่องเยินระดับหนึ่งนี่ก็เดี๋ยวผมจะเอากาวนะผมนี่เพิ่งไปซื้อมาเลยแถวบ้านตอนแรกกะว่าจะไปห้างแต่ช่วงนี้เนี่ยก็ต้องเฝ้าระวังนะครับผมในเรื่องของโรคระบาดก็เลยแวะแค่ร้านสะดวกซื้อแถวบ้านแล้วก็ได้มาเป็นยี่ห้ออะไรเนี่ยโยย่านะครับผมไม่รู้จะใช้ดีไหมเหมือนกันก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงเอ่อหลังจากที่ได้ลองใช้กาวแท่งนะครับผมก็สิ่งแรกที่พบเลยคือมันไม่ไม่เวิร์กไม่เวิร์กจริงๆเนื่องจากว่าตัวกาวเนี่ยไม่ความเหนียวนะไม่พอที่จะยึดกระดาษแข็งหรือกระดาษลังได้นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะต้องลองเดินลงไปหาว่ามีกาวที่เป็นกาวแบบแบบระดับกาวตาช้างอยู่ไหมนะครับผมขอเวลาสักครู่ก็หลังจากไปงมดูในบ้านนะครับผมก็เจอนี่ครับผมอยู่ในตู้เย็นกาวตาช้างซึ่งจริงๆเนี่ยผมจำได้ว่าผมเคยซื้อกาว
แบบเนี้ยเป็นแต่ว่าเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งซึ่งมันจะค่อนข้างแห้งช้ากว่านะครับผมเพราะตอนนั้นผมจำได้ว่าผมซื้อมาซ่อมตัวฟิกเกอร์มาไรเดอร์แต่ว่าไม่รู้หายไปไหนไม่รู้ว่าผมเผลอทิ้งไปหรือเปล่าแต่ก็มามีกาวตาช้างน่าจะอยู่แหละอันเนี้ยแน่นอนถ้าผมแปะทันนะเดี๋ยวมาลองดูกันดีกว่าเอาละครับเรียบร้อยครับผมพลังแห่งกาวตราช้างนะผมอยู่เรียบร้อยก็เดี๋ยวผมน่าจะรอทิ้งสักพักนะครับให้มันแห้งสนิทจริงๆก็เดี๋ยวเราค่อยลองเอาแผงพลาสติกมาใส่ดูก็หลังจากที่ทากาวทิ้งไว้นะครับผมไม่ได้จับเวลาซะด้วยแต่ก็คิดว่าน่าจะนานพอสมควรแหละก็ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวมาลองเอาตัวแผงพลาสติกของฟิกเกอร์เนี่ยใส่กลับเข้าไปดูว่าจะใส่ได้ไหมนะครับอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมค่อนข้างที่จะห่วงมากกว่าว่ามันจะติดอยู่หรือไม่อยู่อีกนะเพราะว่าถ้ามันติดอยู่แล้วมันใส่ไม่เข้าเนี่ยคือเรียบร้อยเลยนะ ได้รีวิวแกะวางกันเลยนะทีนี้ก็เดี๋ยวมาลองดูกันก็โอเคครับผมใส่กลับเข้าไปได้มีพื้นที่เหลือนิดหน่อยแต่ว่าตรงอันนี้ก็ยังไม่ค่อยสนิทสักเท่าไหร่นะครับเหมือนจะหลุดออกมาอยู่แต่ว่าไม่น่าจะมีปัญหาในตอนนี้นะก็เก็บลงกล่องเลยแล้วกันด้วยความที่ว่าจะได้ดูว่ามีปัญหาอะไรไหมเท่าที่ดูเนี่ยเหมือนว่าตัวกระดาษที่ปิดมันจะโก่งขึ้นมาแต่ว่าผมคิดว่ากาวมันไม่น่าเกี่ยวกับกระดาษที่มันทำให้อันนี้มันโก่งขึ้นมานะไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรอาจจะต้องลองปิดแล้วก็หาอะไรสักอย่างทับไว้นะครับไม่ให้กระดาษมันโค้งอย่างนี้น่าต้องทิ้งไว้นานพอสมควรเพื่อให้กระดาษกลับมาเข้าที่เข้าทางก็ประมาณนี้ผมสำหรับการซ่อมฟิกเกอร์นะครับกล่องนี้ก็เดี๋ยวผมจะยกกลับไปเก็บที่อีกห้องนึงแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสภาพห้องของผมนะตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงและนี่ก็คือสภาพห้องของผมนะครับที่ใช้ในการรีวิวฟิกเกอร์แล้วก็เก็บฟิกเกอร์นั่นเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงต้องไปซ่อมฟิกเกอร์อีกห้องหนึ่งแทนนี่คือกล่องฟิกเกอร์ที่เราเพิ่งซ่อมมานะผมใช้ฟิกเกอร์วางทับไว้ก็นี่เป็นห้องที่ใช้เก็บฟิกเกอร์นะครับ DVD แล้วก็ทำรีวิวด้วยนี่โต๊ะรีวิวก็อยู่ตรงนี้ข้างหลังเลยก็คือสังเกตได้ว่าผมจะพยายามไม่ค่อยถ่ายเห็นข้างหลังนะเพราะว่าสภาพมันค่อนข้างรกเหลือเกินก็วันนี้หลักๆของเราก็มีแค่มาซ่อมกล่องฟิกเกอร์เท่านั้นแหละครับอันนี้แต่ว่าอยากให้เห็นว่าสภาพห้องเนี่ยเป็นยังไงณปัจจุบันก็อาจจะต้องใช้เวลาสักพักนะครับกว่าจะซื้อตู้มาซึ่งก็สักพักของผมก็ไม่รู้เมื่อไหร่เหมือนกันก็วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ